กลุ่มนักศึกษาที่เดินทางไปประกวดในจังหวัดเชียงใหม่แล้วอยากอยู่เที่ยวต่ออีก1 วันทำให้พวกเขาต้องหาห้องพักแต่ที่พักส่วนใหญ่ก็เต็มหมดจนได้ไปเจอกับบ้านเช่าหลังหนึ่งที่เจ้าของบ้านยอมให้พวกเขาเช่าอยู่แค่1 วันและบ้านหลังนี้เองที่ทำให้พวกเขาต้องพบเจอกับเหตุการณ์หลอนๆจนอยู่ไม่ได้กับเรื่องที่มีชื่อว่าคืนที่โชคร้ายนินทาผีก่อนจะไปรับชมรับฟังเรื่องราวหลอนๆฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องราวของคุณเตยเหตุการณ์ย้อนกลับไปเมื่อ8 ปีก่อนช่วงที่คุณเตยเรียนอยู่ในวิทยาลัยแห่งหนึ่งในช่วงนั้นมีงานประกวดเต้นถูกจัดขึ้นซึ่งเป็นการแข่งขันเต้นระดับภาคและจัดขึ้นในจังหวัดเชียงใหม่ทางคุณเตยและรุ่นพี่ของเธอก็พากันรวมกลุ่มเพื่อจะไปแข่งเต้นครั้งนี้ในระหว่างที่ต้องเดินทางไปแข่งเต้นก็จะมีอาจารย์และผู้ใหญ่ไปด้วยหลายคนพอเต้นเสร็จคุณเตยและรุ่นพี่คนอื่นๆก็รู้สึกว่าอยากจะอยู่เที่ยวต่อที่นี่ก่อนแล้วค่อยเดินทางกลับพวกเธอเลยเดินไปขออาจารย์และผู้ใหญ่ที่มาด้วยซึ่งทางอาจารย์ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรปล่อยให้พวกคุณเตยและเพื่อนๆอยู่ต่ออีก1 วันและเดินทางกลับกันเองในวันถัดไปส่วนอาจารย์ก็จะเดินทางกลับกันก่อนพอคุยกันเสร็จคุณเตยและพี่ๆก็เดินทางไปยังหอพักหอหนึ่งซึ่งเป็นหอพักเพื่อนรุ่นพี่คุณเตยหอพักนี้จะอยู่ในตัวเมืองใกล้กับวิทยาลัยชื่อดังแห่งหนึ่งในจังหวัดทำให้รอบๆจะมีบ้านและหอพักหลังอื่นๆค่อนข้างเยอะทุกคนไปนั่งรวมตัวกันที่ห้องพี่คนนั้นเพื่อจะคุยกันว่าพรุ่งนี้จะไปเที่ยวไหนกันต่อดีจากตอนแรกพวกเขาคิดว่าห้องจะใหญ่ตั้งใจจะพักที่นี่ด้วยกันทั้งหมดแต่หอพักกลับเป็นหอพักเล็กๆทั่วไปซึ่งคุณเตยมากัน10 กว่าคนจะให้นอนรวมกันในห้องนี้ห้องเดียวก็คงจะไม่ได้เลยมาประชุมกันว่าจะแบ่งออกเป็น2 กลุ่มให้กลุ่มแรกนอนที่นี่แล้วอีกกลุ่มก็ไปหาหอพักกันข้างนอกเอาคนที่พอมีเงินไปเปิดห้องได้เพราะด้วยความที่พวกเธอเป็นนักศึกษาก็ไม่ได้มีเงินติดตัวอะไรมากนักจนสรุปกันได้ว่าคนที่จะไปหาที่พักข้างนอกมีทั้งหมด6 คนทั้ง6 คนจะเป็นแฟนกันคู่ชายกับหญิงคู่แรกคือคู่ของคุณเตยและแฟนคู่ที่2คือเพื่อนของคุณเตยชื่อว่าแก้วและก็แฟนของเขาและคู่สุดท้ายเป็นคู่ของรุ่นพี่ที่ชื่อว่านุ่นกับแฟนด้วยความที่ตอนนั้นก็เย็นมากแล้วคุณเตยเลยชวนทุกคนไปหาอะไรทานกันก่อนที่จะออกเดินทางไปหาที่พักแต่ระหว่างที่นั่งทานกันทุกคนก็นั่งคุยกันไปด้วยสนุกสนานจนเวลาผ่านไปเกือบ3 ทุ่มคุณเตยเห็นว่ามันเริ่มดึกมากแล้วเลยชวนเพื่อนคนอื่นๆไปหาที่พักกันก่อนเดี๋ยวจะไม่มีที่นอนกันตอนนั้นก็ไม่ได้มีใครเป็นคนพื้นที่เลยตัดสินใจเหมารถแดงแล้วบอกให้คนขับรถช่วยขับหาโรงแรมพักแต่พวกเขาลืมไปว่าช่วงที่เขามาเป็นช่วงฤดูหนาวและก็มีคนมาแข่งเต้นจากจังหวัดอื่นค่อนข้างเยอะทำให้โรงแรมหลายๆที่ต่างก็เต็มกันหมดแม้กระทั่งม่านรูดห้องพักรายวันห้องพักรายชั่วโมงก็เต็มพวกเขาหากันเกือบ2 ชั่วโมงก็ยังไม่ได้ที่พักเลยกลับมาที่ห้องเพื่อนของรุ่นพี่อีกครั้งเพื่อจะมานั่งคุยกันว่าจะเอายังไงกันต่อดีพี่คนหนึ่งที่เป็นเจ้าของห้องก็ออกความคิดเห็นมาว่าหาห้องพักรายเดือนหรือบ้านเช่ารายเดือนแถวนี้ดูไหมเพราะถัดจากซอยหอพักนี้ไปก็มีหลายหลังที่ปล่อยให้เช่าเป็นรายเดือนแล้วค่อยโทรบอกเจ้าของว่าขอเช่าแค่วันเดียวก็ได้พอทุกคนตกลงกันได้แบบนั้นก็พากันเดินลงมาจากหอพักแล้วก็แยกย้ายกันไปหาพื้นที่ที่ปล่อยให้เช่าตามซอยจนคุณเตยกับแก้วเดินไปเจอกับบ้านหลังหนึ่งที่ปิดป้ายว่าให้เช่ารายเดือนลักษณะบ้านก็เป็นบ้าน2 ชั้นด้านล่างเป็นปูนด้านบนเป็นไม้ดูเหมือนจะเป็นบ้านทั่วๆไปของโซนนั้นพวกเขารู้สึกสนใจบ้านหลังนี้เพราะอยู่ในชุมชนรอบๆก็มีบ้านหลายหลังอยู่ติดๆกันเลยตัดสินใจโทรไปตามเบอร์โทรบนป้ายหน้าบ้านก่อนจะมีป้าคนหนึ่งรับสาย
น้ำเสียงป้าดูเหมือนจะเพิ่งตื่นคุณเตยเลยรีบบอกป้าไปว่าพวกเธอต้องการจะขอเช่าบ้านหลังนี้1 คืนเพราะเธอหาโรงแรมมาหลายที่แล้วไม่มีที่ไหนว่างเลยอยากให้เจ้าของบ้านช่วยปล่อยให้เธอเช่าหน่อยพอเจ้าของบ้านได้ยินเขาก็บอกให้คุณเตยรออยู่หน้าบ้านก่อนเดี๋ยวแกจะลงมาแล้วไม่ถึง5 นาทีก็มีป้าแก่ๆคนหนึ่งเดินลงมาจากบ้านหลังข้างๆติดกับบ้านที่คุณเตยจะเช่าสีหน้าป้าดูเหมือนจะเพิ่งตื่นแกดูค่อนข้างงัวเงียคุณเตยเลยถามป้าไปว่าป้าคิดค่าเช่ายังไงพวกเตยจะขอนอนแค่คืนเดียวป้าก็ถามกลับมาว่าจะนอนกันกี่คน6 คนใช่ไหมที่บ้านมีทั้งหมด3 ห้องจะเช่าทั้ง3 ห้องเลยหรือเปล่าป้าจะได้เปิดให้ทุกห้องเลยคุณเตยได้ยินแบบนั้นก็รีบตอบตกลงป้าไปเพราะพวกเธอเองต่างก็มากันเป็นคู่จะได้สะดวกกันด้วยแล้วป้าก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นป้าจะขอค่าเช่าแค่ 1,000 ละกันหลังจากตกลงกันได้ป้าก็เดินมาเปิดประตูรั้วให้แล้วก็พาทุกคนเข้าไปในบ้านที่ชั้นล่างจะมีห้องนอนอยู่1 ห้องซึ่งเดินเข้าไปก็จะเจอห้องนี้อยู่ขวามือเลยแก้วเพื่อนของคุณเตยขออยู่ห้องนี้กับแฟนถัดจากห้องนี้ไปก็จะเป็นบันไดไม้สำหรับขึ้นไปชั้น2ป้าได้พาคุณเตยและนุ่นขึ้นไปดูห้องที่2ห้องนี้จะเป็นห้องที่อยู่ติดกับบันไดทางเดินพอขึ้นไปถึงชั้น2ก็จะเจอกับห้องนี้อยู่ขวามือพอป้าเปิดประตูห้องให้ก็เห็นว่าสภาพห้องนี้ค่อนข้างเก่าข้างในไม่มีหน้าต่างดูค่อนข้างอึมครึมแต่ทั้งเตียงทั้งตู้ก็ยังใช้งานได้ตามปกติจนมาถึงห้องสุดท้ายเป็นห้องที่คุณเตยและแฟนต้องเข้าไปนอนห้องนี้อยู่ฝั่งตรงข้ามกับห้องของนุ่นแต่ต้องเดินตรงไปจนสุดทางเดินซึ่งประตูห้องนี้กับห้องนุ่นจะอยู่ตรงกันพอดีพอไปหยุดอยู่หน้าห้องทั้งคุณเตยและแฟนต่างก็มองหน้ากันทั้ง2 คนต่างก็รู้สึกว่ามันแปลกๆเพราะห้องนี้เป็นห้องเดียวที่มีโซ่กับแม่กุญแจคล้องปิดห้องเอาไว้แล้วที่น่ากลัวไปกว่านั้นคือหน้าประตูห้องมียันต์สีแดงขนาดเท่ากับกระดาษ A4 แปะอยู่คุณเตยได้แต่เงียบยังไม่กล้าพูดอะไรจนป้าได้ไขกุญแจเข้าไปในห้องแล้วก็เปิดประตูให้พวกเขาดูป้าพูดขึ้นมาว่าลองเข้าไปดูข้างในห้องก่อนกันแล้วกันนะในใจคุณเตยก็กลัวเลยให้แฟนของเขานำเข้าไปก่อนในห้องนี้ค่อนข้างมืดเขาเลยใช้มือถือไปเปิดไฟฉายส่องดูรอบๆก็เห็นสวิตช์ไฟอยู่ติดกับกำแพงห้องแต่พอเอื้อมมือเข้าไปเปิดกลับกลายเป็นว่าไฟเปิดไม่ติดแฟนคุณเตยเลยส่องเข้าไปที่เตียงเห็นว่าห้องนี้ไม่สามารถนอนได้เลยเตียงก็พังตู้ก็พังและห้องก็ยังมีฝุ่นขึ้นเต็มไปหมดเหมือนห้องไม่เคยทำความสะอาดมานานมากแล้วพอเขาเดินไปดูในห้องน้ำก็เห็นชัดเลยว่าห้องนี้แทบจะไม่เคยถูกใช้เพราะมีทั้งกลิ่นอับและคราบสกปรกเต็มไปหมดคุณเตยเลยตั้งใจว่าเดี๋ยวเธอจะไปนอนกับแก้วข้างล่างดีกว่าระหว่างที่เธอหันกลับไปข้างหลังเพื่อจะไปบอกป้าแต่ตรงนั้นกลับไม่มีป้าอยู่แล้วและตอนนั้นคุณเตยเองก็กลัวเลยรีบพาแฟนออกมาข้างนอกแล้วเธอก็ล็อกประตูห้องกลับไปเหมือนเดิมก่อนที่เธอจะลงไปข้างล่างก็เห็นว่าป้ายืนคุยอยู่กับแก้วและนุ่นอยู่คุณเตยเข้าไปบอกป้าว่าเดี๋ยวเตยจะขอนอนห้องเดียวกับแก้วนะป้าเพราะห้องข้างบนมันนอนไม่ได้ไฟก็ไม่ติดเตียงก็หักป้าก็ตอบมาว่าอ้าวเหรองั้นก็ได้เดี๋ยวป้าไปเอาที่นอนกับหมอนแล้วก็ผ้าห่มมาเสริมให้ป้าเดินกลับไปที่บ้านสักพักป้าก็เอาที่นอนมาเสริมให้คุณเตยแล้วพวกเขาก็ยื่นเงินให้ป้า 1,000 บาทก่อนที่ป้าจะเดินกลับบ้านไปทุกคนรีบพากันจัดชุดเสื้อผ้าเข้าตามที่นอนของตัวเองจนเวลาผ่านไปเกือบเที่ยงคืนกว่าแก้วเพื่อนของคุณเตยเริ่มหิวเธอเลยชวนคนอื่นๆไปหาอะไรกินกันข้างนอกแต่ตอนนั้นคุณเตยก็คุยกับแฟนว่าเดี๋ยวเธอจะขอนอนรออยู่ที่บ้านให้พวกเขาไปกินกันเลยเพราะคุณเตยเองก็อยากเก็บเงินไว้เที่ยวพรุ่งนี้ทีเดียว
จากนั้นคู่ของแก้วและนุ่นก็ออกไปข้างนอกกันส่วนคุณเตยก็เปิดเพลงนอนเล่นกับแฟนไปเรื่อยๆระหว่างรอคนอื่นๆให้กลับมาเวลาผ่านไปสักพักอยู่ๆเธอก็ได้ยินเสียงอะไรบางอย่างข้างบนบ้านเป็นเสียงคนเขย่ากลอนประตูเสียงดังมาจากห้องที่คุณเตยขึ้นไปดูก่อนหน้านี้คุณเตยกับแฟนมองหน้ากันตอนนี้ไม่มีใครอยู่ในบ้านนอกจากพวกเขา2 คนแต่คุณเตยเองก็พยายามไม่พูดอะไรได้แต่เงียบแล้วสักพักจากเสียงเขย่ากุญแจก็กลายเป็นเสียงคนเดินอยู่บนบ้านเป็นเสียงเท้าที่หนักมากๆย่ำไปย่ำมาอยู่หน้าประตูแล้วจากที่เดินหนักๆก็กลายเป็นวิ่งไปมาบริเวณที่ชั้น2คุณเตยกับแฟนถึงกับขยับมานั่งชิดกันเพราะพวกเธอเองก็รู้แล้วว่าเหตุการณ์มันไม่ปกติเสียงวิ่งยังคงดังอยู่แบบนั้นจนคุณเตยรู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนมาถึงชั้นล่างคุณเตยเลยบอกกับแฟนไปว่าเราออกไปนั่งหน้าบ้านกันดีกว่าไหมเพราะตรงนั้นมีม้านั่งอยู่อย่างน้อยก็ยังพอให้มองเห็นบ้านหลังอื่นๆน่าจะสบายใจมากกว่าอยู่ตรงนี้แฟนเธอเองก็เห็นด้วยเลยพากันหยิบขนมแล้วก็เดินออกไปนั่งข้างนอกพวกเขาเปิดเพลงกันไปด้วยกินขนมไปด้วยเพื่อไม่ให้มันเงียบจนเกินไปจนเวลาผ่านไปถึงตี 2คู่ของแก้วและนุ่นก็พากันเดินกลับมาจากร้านข้าวทุกคนมองหน้าคุณเตยงงๆแล้วก็ถามเธอว่าอ้าวเตยทำไมถึงมานั่งอยู่ตรงนี้คุณเตยพยายามตอบบ่ายเบี่ยงไปว่าตรงนี้บรรยากาศมันดีกว่าข้างในเลยอยากมานั่งรับลมเฉยๆไม่มีอะไรหรอกทุกคนก็เข้ามานั่งคุยกันที่ม้านั่งกันได้สักพักจากนั้นก็แยกย้ายกันเข้านอนตอนนี้คุณเตยและแฟนจะอยู่ด้านล่างห้องเดียวกันกับแก้วส่วนนุ่นก็ขึ้นไปนอนห้องข้างบนกับแฟนเวลาผ่านไปไม่ถึง5 นาทียังไม่ทันที่คุณเตยจะเข้านอนอยู่ๆก็มีสายโทรเข้ามาหาคุณเตยเป็นเบอร์แฟนของนุ่นพอคุณเตยรับสายแฟนของนุ่นก็พูดมาว่าเฮ้ยเตยไอห้องที่มันมีผ้ายันปิดอยู่ทำไมประตูมันถึงเปิดอยู่วะคุณเตยหันไปมองหน้าแฟนเธอจำได้ดีว่าก่อนที่เธอจะลงมาเธอได้คล้องแม่กุญแจกลับไปเหมือนเดิมแล้วเธอเลยตอบไปเสียงเบาๆว่าเตยล็อกห้องไปแล้วนะพี่แต่เธอก็พยายามบอกแฟนนุ่นไปว่าไม่มีอะไรหรอกพี่นอนไปเถอะอีกไม่กี่ชั่วโมงก็เช้าแล้วแฟนของนุ่นก็เหมือนจะไม่ได้กลัวอะไรเขาเลยวางสายไปหลังจากวางสายไม่ถึง5 นาทีจากห้องที่เงียบๆอยู่ๆก็ได้ยินเสียงคนเดินดังขึ้นมาอีกครั้งรอบนี้ก็เหมือนเดิมรอยเท้านั้นเดินได้แค่2 ก้าวแล้วเท้านั้นก็วิ่งรัวๆพร้อมกับย่ำพื้นเสียงดังมากกว่ารอบที่แล้วทำให้ห้องด้านล่างสั่นไปหมดและทั้ง4 คนในห้องต่างก็ได้ยินเสียงเป็นเสียงเดียวกันในตอนนั้นเองแฟนของนุ่นก็โทรมาหาคุณเตยอีกครั้งเตยพี่ว่ามันมีคนมาวิ่งหน้าห้องพี่ว่ะทุกคนในห้องก็ได้ยินกันหมดเพราะคุณเตยได้เปิดลำโพงเอาไว้แต่ก็ไม่มีใครตอบกลับแฟนของนุ่นต่างคนต่างก็เงียบก่อนที่แฟนของนุ่นจะพูดขึ้นมาอีกว่าเตยได้ยินเสียงคนวิ่งไหมคุณเตยรีบตอบกลับไปทันทีเลยว่าอย่าไปสนใจเลยพี่นอนไปเถอะเดี๋ยวก็เช้าแล้วเพื่อนคนอื่นๆก็พยายามบอกให้แฟนของนุ่นไม่ต้องไปคิดมากเหมือนกันต่างคนต่างก็พูดปลอบๆไปว่าน่าจะเป็นเสียงหนูก่อนที่แฟนของนุ่นจะวางไปอีกรอบคุณเตยเดินไปเปิดไฟในห้องแล้วก็บอกทุกคนว่าเดี๋ยวคืนนี้จะเปิดไฟนอนกันดีกว่าพอเธอเองก็เริ่มรู้สึกกลัวกับสิ่งแปลกๆที่เกิดขึ้นในบ้านหลังจากที่เสียงนั้นเงียบไปไม่ถึง5 นาทีก็มีเสียงเท้าดังขึ้นอีกครั้งรอบนี้เหมือนวิ่งไปด้วยทุบพื้นไปด้วยเหมือนตั้งใจจะทำเสียงให้ดังที่สุดและเหมือนเสียงจะยังไม่ยอมหยุดยังคงวิ่งอยู่แบบนั้นจนเกือบ10 นาทีแล้วเสียงวิ่งก็ค่อยๆเงียบไปจากนั้นก็มีสายแฟนของนุ่นโทรเข้ามาอีกครั้งรอบนี้เขาพูดเสียงสั่นๆเหมือนกับกลัวอะไรบางอย่างเฮ้ยพวกมึง
กูไม่ไหวแล้วว่ะพวกมึงมารับกูหน่อยกูไม่กล้าเปิดประตูออกไปขึ้นมารับกูหน่อยนะซึ่งระหว่างที่แฟนของนุ่นพูดทุกคนต่างก็ได้ยินเสียงนุ่นร้องไห้อยู่ข้างๆพอทุกคนได้ยินแบบนั้นเลยบอกไปว่าโอเคพี่ใจเย็นๆก่อนนะตั้งสติก่อนเดี๋ยวจะขึ้นกันไปเดี๋ยวนี้เลยทุกคนมายืนรวมตัวกันแล้วก็ค่อยๆเดินขึ้นบันไดไปช้าๆจนไปถึงชั้น2พอคุณเตยหันไปมองห้องที่มียันแปะอยู่ปรากฏว่าห้องนั้นก็ถูกโซ่กุญแจล็อกอยู่ตามปกติไม่ได้เป็นเหมือนที่แฟนนุ่นโทรมาบอกตอนแรกพอถึงห้องนุ่นคนอื่นๆก็รีบเปิดประตูเข้าไปทันทีโดยที่คุณเตยยืนรออยู่หน้าห้องเพราะเห็นว่าในห้องมีคนเข้าไปเยอะแล้วภายในห้องตอนนี้ไฟถูกเปิดอยู่เห็นตัวนุ่นนั่งกุมเข่าร้องไห้อยู่บนเตียงในขณะที่แฟนของนุ่นดูลุกลี้ลุกลนหน้าซีดไปหมดทุกคนเลยถามไปว่าเกิดอะไรขึ้นเป็นอะไรกันแต่แฟนของนุ่นก็บอกว่าอย่าเพิ่งมาถามอะไรกันตอนนี้ขอเก็บของก่อนแล้วเดี๋ยวลงไปคุยกันข้างล่างระหว่างที่แฟนของนุ่นกำลังวุ่นกับการเก็บของอยู่นั้นจู่ๆคุณเตยก็ได้ยินเสียงประตูแง้มเปิดออกมาจากด้านหลังเธอก็ค่อยหันไปมองตามเสียงเธอถึงกับตกใจเพราะเมื่อกี้เธอยังเห็นว่าประตูมันล็อกอยู่แต่ตอนนี้ประตูกลับค่อยๆเปิดออกมาช้าๆแล้วที่น่าตกใจไปกว่านั้นด้านบนบานประตูมีมือหนึ่งเอื้อมมาจับที่ขอบประตูข้างบนเอาไว้มือนั้นเป็นมือที่ขาวๆซีดๆและเล็บมีสีดำสกปรกเหมือนมีรอยดินเต็มไปหมดคุณเตยได้แต่ยืนช็อกทำอะไรไม่ถูกสายตายังคงจ้องมองไปที่ประตูบานนั้นในขณะที่ประตูยังคงเปิดอยู่ช้าๆสิ่งที่ทำให้คุณเตยเกือบช็อกก็คือระหว่างที่ประตูเปิดออกมีร่างผู้หญิงคนหนึ่งผมยาวเสื้อยืดสีขาวใส่ผ้าถุงสีดำกำลังเกาะกับประตูที่กำลังเปิดออกมาคุณเตยบอกว่าถ้าเห็นว่าร่างของผู้หญิงคนนั้นยืนอยู่ยังไม่น่ากลัวเท่ากับสิ่งที่เธอเห็นตอนนี้เพราะลักษณะผู้หญิงคนนั้นเธอกำลังเกาะประตูท่าทางเหมือนกับตุ๊กแกพอเธอเห็นแบบนั้นสติของเธอก็เกือบจะหลุดออกก่อนที่เธอจะได้ยินเสียงกรีดร้องออกมาจากด้านหลังเธอคุณเตยเหมือนจะดึงสติกลับมาได้เธอหันไปดูที่ห้องปรากฏว่าตอนนี้ทุกคนจ้องมองไปที่ประตูบานนั้นทั้งหมดและทุกคนก็เหมือนจะเห็นผู้หญิงคนนั้นเหมือนกันเหตุการณ์ตอนนั้นชุลมุนมากๆแฟนคุณเตยรีบคว้าแขนของเธอแล้วก็พาเธอวิ่งลงไปข้างล่างในขณะที่เพื่อนคนอื่นๆต่างก็กระโดดบางคนก็รีบวิ่งลงมาให้ไวที่สุดจนทุกคนมารวมตัวกันอยู่ที่ชั้นล่างแล้วในตอนนั้นเองก็ได้ยินเสียงร้องของนุ่นดังอยู่ข้างบนพอมองดูรอบๆปรากฏว่านุ่นไม่ได้วิ่งลงมาด้วยตอนนี้นุ่นอยู่ข้างบนคนเดียวแฟนนุ่นเห็นแบบนั้นเขาก็รีบวิ่งไปหานุ่นทันทีแต่พอไปถึงหน้าห้องปรากฏว่าตอนนี้นุ่นถูกล็อกอยู่ข้างในห้องก่อนประตูหน้าห้องถูกปิดเอาไว้ทำให้นุ่นไม่สามารถออกมาได้เขาตกใจมากทำอะไรไม่ถูกรีบดึงกลอนประตูเพื่อเปิดออกแล้วก็ดึงตัวนุ่นลงมาข้างล่างทันทีพอนุ่นลงมาถึงข้างล่างก็เหมือนว่าเธอจะสติหลุดไปแล้วใครถามอะไรก็ไม่ยอมตอบได้แต่นั่งร้องไห้อยู่แบบนั้นทุกคนคุยกันว่าพวกเราจะอยู่ที่นี่กันต่อไม่ได้แล้วเพราะที่เจอมามันหนักเกินไปแล้วในตอนนั้นเองก็มีเสียงประตูห้องข้างบนถูกปิดเสียงดังเหมือนมีคนผลักประตูแรงมากๆจนแรงสั่นไปทั้งบ้านซึ่งคุณเตยบอกว่าตอนนั้นพวกเขาเสียงดังมากมีทั้งเสียงร้องโวยวายทั้งเสียงคนวิ่งเสียงคนปิดเปิดประตูแต่กลับไม่มีชาวบ้านหรือเจ้าของบ้านเดินเข้ามาดูเลยหลังจากที่ได้ยินเสียงปิดประตูทุกคนต่างก็รีบวิ่งไปที่หน้าบ้านแล้วยังไม่จบแค่นั้นระหว่างที่พวกเขาวิ่งจนไปถึงถนนก็มีเสียงผู้หญิงดังขึ้นมาจากข้างในบ้านมึงจะไปไหนตอนแรกคุณเตยคิดว่าเป็นเจ้าของบ้านพอหันกลับไปก็เห็นแต่ความว่างเปล่าแล้วเหมือนว่าเสียงนั้นจะดังมาจากชั้น2ของบ้านด้วยทุกคนพากันรีบกลับไปที่ห้องของเพื่อนพี่ในกลุ่มแล้วก็ไปนั่งอัดกันอยู่ข้างในแบบนั้นต่างคนต่างก็ขวัญเสียกันหมดส่วนรุ่นพี่คนอื่นๆก็รีบเข้ามาปลอบแล้วก็ถามว่าไปเจออะไรกันมา
คนแรกที่เริ่มตั้งสติได้ดูเหมือนจะเป็นแฟนของนุ่นเขาเล่าให้ฟังว่าตอนแรกที่เขาขึ้นไปบนห้องเห็นว่าประตูห้องที่มียันแปะถูกแง้มออกมานิดหน่อยเลยโทรมาถามคนข้างล่างว่าใครเป็นคนเปิดหลังจากวางสายเขาก็ไปอาบน้ำทำธุระส่วนตัวจนเสร็จแล้วก็ได้ยินเสียงคนวิ่งเลยโทรมาหาห้องข้างล่างอีกครั้งแล้วเขาก็พูดมาอีกว่าพวกมึงรู้ไหมเสียงวิ่งที่กูได้ยินจากตอนแรกที่คิดว่าเสียงมันดังมาจากพื้นห้องแต่พอมาฟังดีๆมันเป็นเสียงที่ดังมาจากบนเพดานแล้วก็ดังมาจนถึงหน้าประตูเหมือนมันไต่กำแพงแล้วมันก็มาเงียบไปตรงนั้นพอวางสายไปกำลังจะเข้านอนก็ได้ยินเสียงวิ่งอีกรอบด้วยความสงสัยรอบนี้เขาเลยตัดสินใจแง้มประตูไปดูว่ามันเป็นเสียงอะไรกันแน่ที่มันอยู่บนเพดานแต่พอเปิดประตูออกไปช้าๆเสียงวิ่งก็เงียบไปแล้วสิ่งที่เขาเห็นก็ทำให้เขาทนอยู่ต่อไม่ไหวเพราะประตูที่มียันปิดอยู่จากที่แง้มๆตอนนี้ประตูถูกเปิดออกและที่สำคัญหน้าประตูบานนั้นมีผู้หญิงนั่งยองๆหันหลังให้เขาอยู่หน้าประตูแล้วเหมือนเธอจะรู้ว่าเขากำลังแอบดูเธอค่อยๆหันหัวกลับมาช้าๆเขากลัวมากเลยรีบปิดประตูก่อนที่จะโทรบอกให้ทุกคนขึ้นมารับซึ่งเขาเชื่อเลยว่าสิ่งที่เขาเห็นไม่ใช่คนแน่ๆพอทุกคนได้ฟังเรื่องราวทั้งหมดในคืนนั้นก็ไม่มีใครนอนหลับเลยทุกคนอยู่กันจนถึงเช้าแล้วจากที่จะไปเที่ยวกันต่างก็รีบพากันเดินทางกลับและนี่ก็เป็นเรื่องราวหลอนๆทั้งหมดที่คุณเตยได้เล่าให้ฟังใครมีเรื่องราวหลอนๆอยากให้เราเล่าให้ฟังก็สามารถส่งมาได้ทางแฟนเพจ Facebook ได้เลยนะครับเรื่องหน้าเราจะเอาเรื่องราวหลอนๆเรื่องไหนมานินทาให้ทุกคนได้ฟังกันฝากติดตามกันด้วยนะครับสวัสดีครับ